สื้อผ้าที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับหน้าร้อนแบบนี้ก็คือกางเกงขาสั้นและถ้าเป็นกางเกงขาสั้นที่ทำจากผ้าฟังชั่นอลหรือมีคุณสมบัติพิเศษอย่างกางเกงรุ่นสปันจากซุนดาเอาท์ดอร์ยิ่งทำให้ใส่สบายอากาศร้อนแค่ไหนก็ไม่กลัวครับเนื้อผ้าน้ำหนักเบาระบายอากาศได้ดีมีคุณสมบัติกัน UV และสามารถกันละอองน้ำได้และก็ทำจากผ้าที่ยืดหยุ่นได้4ทิศทางทำให้ยิ่งใส่สบายเคลื่อนไหวสะดวกมากๆเลยครับนอกจากนี้ยังเป็นเอวยางยืดพร้อมเชือกผูกกระชับทำให้ยิ่งใส่สบายครับและก็จะมีกระเป๋าคาร์โก้ฝาปิดรูปทรงใบไม้ติดกระดุมกันสิ่งของตกหล่นครับซึ่งกางเกงรุ่นนี้จะมีดีไซน์ทั้งผู้หญิงครับผู้ชายเหมาะมากสำหรับใส่ไปเที่ยวพักผ่อนสบายๆไปเดินป่าเล่นน้ำตกหรือจะไปทะเลก็ได้ครับ